อได้ที่ร้านเกษตรเซ็นเตอร์และร้านจำหน่ายปุ๋ย แท็กเตอร์ขึ้นมาสบาย ที่มีสัญลักษณ์ปุ๋ย แท็กเตอร์เขาแรงอยู่แล้ว นี่ทางขึ้นภูทับเบิกเหลือระยะทางอีกประมาณ10 กว่ากิโลป่ะน่ะ ไม่ถึงแต่ว่าขึ้นมาในระดับ ทางคดเคี้ยวเคี้ยวคดงูเงี้ยวเคี้ยวขอนโค้งหักศอก รถไม่แรงห้ามขึ้น ตอนที่ไปพระธาตุอินทร์แผนก็แบบนี้รถหกล้อตีโค้ง ทางโค้งวึบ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 ตับไตไส้พุงห้ามอิ่ม ออฟ อิ่ โร ม ด มามากไม่ได้ออฟโร ด ดยิ่งกว่านี้ดื้อ ออฟโรดจะยิ่ง เราจะขึ้นไปยอดเขาข้างบนนู้น เดียวเลย เอาละครับเอาละครับเลี้ยวโค้งวึบวึบขึ้นแล้วขึ้นแล้วอึบอึบอึบเอาพายหน่อยพายเยี่ยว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 ตึ๊สตึ๊สโอ้ ทางไม่ดี คอกคอกแคกแคกอ้อยอ้อยอ้อยทางแบบนี้ตลอดค่ะ ใน ตับไตไส้พุงตอนนี้ไหลไปกองซ้ายกองขวา ช่วงแรกๆทางนี่ทางกระดกกระดิก เพราะว่าทางมันขึ้นเขาชันไงคะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ รถขึ้นได้สบาย รถเก่งขึ้นได้ชิวๆแค่นี้ก่อนนะ เจอกันยอดดอย